สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาแชร์เกี่ยวกับประเภทของดอกกล้วยไม้ที่นิยมปลูกกันมากในเมืองไทยนะคะเรามาเริ่มที่สายพันธุ์แรกนะคะ Number 1. ก็คือสายพันธุ์แคทเทเรียหรือที่เราจะเรียกกันว่าราชินีแห่งกล้วยไม้จะเจริญเติบโตได้ดีในเขตร้อนซึ่งผลผลิตก็จะได้1ช่อต่อปีหรือบางชนิดนะคะก็จะได้ 3-4 ช่อต่อปีในช่วงฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงค่ะวิธีการปลูกดอกแคทเทเรียเนี่ยนะคะก็สามารถปลูกในกระถางแขวนแสงแดดสามารถส่องได้ถึง 50% ค่ะแล้วก็ในส่วนของประเภทที่2นะคะ Number 2. ก็คือฟาแลนอปซิสค่ะหรือเราจะรู้จักในฉายาของกล้วยไม้ผีเสื้อกลางคืนค่ะเป็นที่นิยมมากในการนำเอาไปประดับในบ้านค่ะเพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่มีความคงทนสูงซึ่งผลผลิตเนี่ยก็จะออก 1-2 ครั้งต่อปีค่ะดอกที่บานแล้วเนี่ยค่ะก็สามารถอยู่ได้ถึง3 เดือนซึ่งสายพันธุ์เนี้ยก็จะออกดอกได้ดีในช่วงฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ฤดูใบไม้ร่วงที่เราเห็นว่าฟาแลนอปซิสอะค่ะปลูกในโรงเรือนเป็นอย่างมากก็เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะทำในเรื่องของการพาณิชย์ค่ะชอบแสงแดดทางอ้อมแล้วก็ไม่ชอบน้ำมากเกินไปซึ่งความชื้นที่เหมาะสมสำหรับการปลูกฟาแลนอปซิสนะคะก็อยู่ที่ 50-80% ค่ะประเภทต่อไปนะคะNumber 3. ก็จะเป็นแวนด้าซึ่งเป็นพืชอิงอาศัยก็วิธีการปลูกแวนด้าปลูกในกระถางแล้วก็ไปแขวนในโรงเรือนที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกค่ะในช่วงฤดูร้อนนะคะก็ต้องการน้ำมากแต่ว่าในช่วงฤดูหนาวนะคะก็ต้องการน้ำน้อยซึ่งความชื้นที่เหมาะสมของแวนด้านี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 60%-80% ค่ะผลผลิตของแวนด้านะคะก็สามารถออกดอกได้หลายๆครั้งต่อปีขึ้นอยู่กับอากาศแล้วก็สายพันธุ์ประเภทต่อไปนะคะNumber 4. ก็คือเป็นสายพันธุ์รองเท้านารีค่ะซึ่งสายพันธุ์นี้จะเป็นที่นิยมมากในกลุ่มสะสมดอกกล้วยไม้ค่ะจะเจริญเติบโตได้ดีในแนวราบความชื้นที่เหมาะสมสำหรับรองเท้านารีนะคะก็อยู่ที่ 40-50% ค่ะแล้วก็ต้องการแสงแดดที่ส่องถึงไม่มากค่ะผลผลิตของกล้วยไม้รองเท้านารีอยู่ในช่วงฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ฤดูใบไม้ร่วงค่ะหลังจากที่ดอกไม้บานแล้วก็สามารถอยู่ได้ถึง3 เดือนค่ะประเภทต่อไปนะคะNumber 5. ค่ะก็จะเป็นออนซิเดียมค่ะหรือเราจะรู้จักในฉายาของกล้วยไม้นางรำค่ะซึ่งสายพันธุ์นี้ก็เป็นสายพันธุ์ขนาดใหญ่อยู่ในประเภทของรากกึ่งดินค่ะชอบให้รากสัมผัสกับอากาศก็จะเริ่มออกดอกในช่วงปลายฤดูร้อนประมาณเดือนสิงหาค่ะแล้วก็ดอกสามารถบานจนกระทั่ง3 อาทิตย์ขึ้นไปได้เลยค่ะความชื้นที่เหมาะสมนะคะก็คืออยู่ที่ 30-60% ค่ะแล้วก็แสงแดดที่พอประมาณค่ะสายพันธุ์ต่อไปนะคะNumber 6. ก็เป็นสายพันธุ์หวายค่ะที่เราเรียกว่าเดนโดรเบียมค่ะซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีความคงทนกว่ากล้วยไม้สายพันธุ์อื่นๆเลยค่ะวิธีการปลูกของดอกกล้วยไม้สกุลหวายนะคะก็คือสามารถปลูกได้กับวัสดุปลูกเช่นกาบมะพร้าวกระบะมะพร้าวถ่านซึ่งดอกกล้วยไม้สายพันธุ์หวายเนี่ยค่ะก็สามารถปลูกได้ทั้งอากาศหนาวแล้วก็อากาศร้อนค่ะแต่สิ่งสำคัญก็คือความชื้นค่ะต้องอยู่ที่ 50-70% ค่ะเจริญเติบโตแบบการแตกกอซึ่ง1 ปีค่ะก็สามารถแตกดอกได้ 1-2 หน่อต่อปีของดอกกล้วยไม้สกุลหวายเนี่ยนะคะก็จะได้ประมาณ15 ช่อโดยเฉลี่ยค่ะต่อปีซึ่งจะขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของต้นด้วยค่ะต่อไปนะคะ Number 7. ก็คือเป็นสายพันธุ์ซิมบิเดียมค่ะหรือเราจะรู้จักในฉายาของกล้วยไม้เรือค่ะวิธีการปลูกสำหรับซิมบิเดียมนี้นะคะก็สามารถปลูกในกระถางที่มีรูค่อนข้างเยอะค่ะเพราะว่าสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่ต้องการความถ่ายเทสูงแล้วก็ต้องการระบายน้ำได้ดีค่ะความชื้นที่เหมาะสมสำหรับซิมบิเดียมนี่นะคะก็อยู่ที่ 50-60% ค่ะไม่ชอบบริเวณที่มีน้ำค้างในช่วงฤดูร้อนแล้วก็ช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะต้องการน้ำที่เหมาะสมเพราะว่าเป็นช่วงการเจริญเติบโตของพืชสายพันธุ์นี้ค่ะผลผลิตนะคะ1 ช่อก็สามารถออกดอกได้ถึง30 ดอกค่ะแล้วก็เมื่อออกดอกแล้วนะคะก็สามารถอยู่ได้นานหลายเดือนเลยค่ะประเภทต่อไปนะคะ Number 8. ก็คือเป็นสายพันธุ์มอคคาร่าค่ะซึ่งสายพันธุ์มอคคาร่านี้นะคะก็เกิดจากการผสมผสานกันระหว่าง3 สายพันธุ์ค่ะก็คือ1เอื้อแมลงปอผสมกับแวนด้าค่ะแล้วก็ผสมกับตัวที่เรียกว่าแอสโคเซนดาค่ะหรือว่าเป็นดอกกล้วยไม้สกุลเข็มค่ะกลายเป็นอารันดาด้วยตัวมอคคาร่าที่เป็นรากอากาศเป็นสายพันธุ์ที่ต้องการความชื้นสูงค่ะแล้วก็ความพังแสงอยู่ที่ 30-50% ค่ะในพื้นที่นั้นๆค่ะนี่นะคะก็คือ8 สายพันธุ์ที่นิยมปลูกกันมากในประเทศไทยนะคะแต่ว่ากล้วยไม้ก็ยังมีอีกหลากหลายสายพันธุ์ที่ปลูกดอกกล้วยไม้ชนิดไหนหรือว่าใครรู้จักกล้วยไม้พันธุ์อื่นๆก็สามารถมาแชร์กับทางเราได้นะคะ